อาเป็นที่รักยิ่งครับบริษัทค่ายเทปใหญ่ท็อปไลน์มิวสิกได้บอสสตูดิโอรวมกับกาแฟเช็คอินกินแล้วแฟชอบหาคำตอบด้วยตัวท่านเองสิครับท็อปไลน์ทีวีฟรีทีวีตลอด24ชั่วโมงโอ้ใจเสนอสุดยอดมหากรรมเหล่าซิ่งครับรวมดาวสตาร์เหล่าซิ่งจากจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อสมทบทุนรวมสร้างหอระฆังให้กับบ้านน้องแคนตำบลหนองกรุงธนสารอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นของเราครับกลุ่มศิลปินเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานีครับเพื่อมอบความสุขส่งมอบความสุขสนุกสนานให้กับพี่น้องแฟนเพลงจากจังหวัดอุบลราชธานีสู่จังหวัดขอนแก่นครับ5 ชั่วโมงโดยประมาณต่อจากนี้ไปสู่เมื่อสุดเกียรติของทุกท่านผมและสมาคมงานการแสดงด้านเวทีของทีมงานซุปเปอร์สตาร์เหล่าซิ่งจากจังหวัดอุบลราชธานีได้แล้วบัดนี้เชิญรับเชิญ
ไปว่าเมื่ออีสานเศร้าเศร้าเด้ออย่าฝ่าวาเชื่อมาฟังในหูกับเชื่อมาดูในตาเสียงพิษนั่งอยู่จนเสียงแค่นั่งอยู่จนแซกโซโฟนนั่งอยู่จนพันที่สาวบอลจังไหนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเสียงประเบิดดังๆอีกสักครั้งก็มาดาวแฟนเพลงครับครับพอดี